วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบคลิปหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดพลาสติกหิ้วธรรมดาแต่เราจะนำมา DIY กันครับเป็นลักษณะของชั้นวางของจากกระจาดพลาสติกนะครับผมเป็นลักษณะของ3ชั้นใช้ในครัวเรือนใช้ในบ้านทั่วไปครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากตะกร้าพลาสติกกระจาดพลาสติกครับ